39 ก็ถึงเวลาแล้วนะผมครับผมที่เราจะเรียก MV เพลงรักบางอย่าง รักบางอย่างรักบางอย่าง ตามชื่อคลิปอยากดูแล้วครับ ไม่ไหวแล้วอยากดู ตื่นเต้นมาก ร้องไห้ละร้องไห้ ซีนนี้ ที่ทำเสียงอะไร หน้าป่วย Sick Rolly bro I'm swag เขาสั่ง เอามาใช้ด้วย โอ้ เฮ้ย ดู เฮ้ย เฮ้ย เกินไปว่ะเกินไปเกินไป เฮ้ยเปลี่ยนคนแล้วเฮ้ย เดี๋ยวนี่ใครเอาที่ ใคร เอ อันนี้ใครอ่ะพีมหรือเอวะทำไมเหมือน เอพีเอ ว้าว bro ใครอ่ะไทย อะไรอ่ะ โอ้โอ้อ้าว พี่เกอร์ โอ้ย กีฬาแมว เฮ้ย แล้วคูจริงหรือเค้ก เอ้า เฮ้ย bro รอดเนียนกูด โอ้ อุ้ย โอ้ สกินชิพ ไม่มีเสียงด้วยเหรอเฮ้ยเราก็ตอบได้เว้ย มาสู่ครับเขาให้ทำข้อสอบครับ หัวใจเดี๋ยวเดนทิติจริงไหมเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่วะเนี่ย ถ้ามึงรักกูแบบแฟนให้กูกับไม้แต่ถ้ามึงรักกูแบบเพื่อนให้ฝากกูไปเลย เฮ้ยอันนี้ดีว่ะ คมชอบสวยบอดอ้าว ทำไรตัวเอง เกมซ่อนหาระบายสี โอ้ดี เดินทำให้ตรงนั้นเลย เฮ้ย โซเฟอร์ชุบโซฟา I love you I love you กูว่าเกลียดมึงไม่ต้องบอกนะ อ๋อนี่ไง อ้าว อ้าว เอา เอาเอา นี่รักกับพี่เอาแล้วรักหน้าคน เฮ้ยเกี่ยวไก่ ไปเอาน้องพิมพ์น้องเอาเฮ้ยใครอะใคร เฮ้ย ไทย เอาเฮ้ยเอา ยี่หมอ อ้าว ชอบ โอ้ย โอ้ยโดดน้ำ
สูงมากอันนั้นสูงมาก สูงมากเลย เอาแล้วดีอย่างนี้ผมก็อยู่บนอยู่บนดินอยู่เลย ไม่รู้ ไม่ไก่โอ้ ไอ้คนที่แค่หัวผมอะเพื่อนหนึ่งคู่เลยวะ มอม ใช่เลยเนี่ยอะไรดีมากชอบมากไอ้เปิ้ล เอาเอา พี่พัด ไอ้เด็ก พี่พัดเหรอ โคตรดีโอ้คือมันก็เป็นเจ้าแล้วมันก็กำลังเดี๋ยวมันก็กึ่งคอมเมดี้นิดนึง นี่กึ่งคอมเมดี้กึ่งคอมเมดี้ โรแมนติกคอมเมดี้ ชอบอันนี้ป่ะ หมูกระทะเอ๊ะข้าวต้มข้าวต้ม มีน้องหมา2 ตัวชอบมากดี That's because of you I shine Sunray Music ดีว่ะดี ดูซีรีส์เลยพูด มันดูซีรีส์แบบ เพราะมันมี ตอน มีหักมุมย่อยด้วย อันนี้ชอบมากว่ะให้ของเด็กคือแบบ ไม่พี่บอสบอกว่าแบบยีหัวไปเลยไงผมว่าแบบเอาเลยจริงโคตรดีแต่อันนี้ยากนะมันได้แค่เพลงเดียว ใช่ ใช่อ่ะ แล้วก็ รุ่นกินอะไรนี้ไปถ้าหลุดคำที่ไม่ได้เลยนะผมเล่นไม่ได้จริงคุณเองไอชอบยู I chop you บอกแล้วไอชอบยูมาก ไม่ก็ตอนแรกอ่ะมันคือคำอื่น แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเป็นผมอะผมจะใช้คำอะไรผมไม่ใช้คำแบบนั้นไงผมแบบสายอินเตอร์ ไอชอบยูไอชอบยู ไออยู่พี่ร้านอินเตอร์ อยู่ที่ร้าน I ชอบyou ชอบจริงๆ ชอบยู อยู่โรงเรียนผมคุยกับใครผมก็ใช้แบบไอช ช อ อ บบ ยู ยูอินเตอร์ ดีว่ะ ต่างชาติชอบคนไทยก็อย่างนี้แหละ I chop you ชอบแบบ ดีจังที่ไม่เธอเหมือนเป็นหนังภายในแบบ 5-6 นาทีอะแต่อันนี้เหมือนแบบซีรีส์อ่ะเป็น ซีรีส์ ตอน บิ๊กช็อตใช่ ดี มากชอบมาก อยากรู้ว่าแต่ละคนเรื่องราวเป็นไง อยากดูยาวๆอ่ะ ดูแล้วสนุกดีเหมือน กับ ดู ไอ้รู้สึกว่ามันไม่เครียดไปเว้ย ใช่ ไม่แบบหมายถึงว่าพอจังหวะที่แบบมันจะดิ่งไปแล้ว ไอ้เปิ้ลร้องไห้ร้องไห้ในกลุ่มเพื่อนอย่างเงี้ยมันแบบ คำพี่บอส ฝังเลยแล้ว ฟังเลยใช่เลยอันนี้แบบคอมเมดี้อ่ะอันนี้ ใช่ของคุณตลก คอมเมดี้แต่แบบเป็นอะไรวะไม่ได้อะไรวะ โรแมนติกคอมเมดี้ลอมคอม ลำคอม ใช่ดิมันแบบดราม่าคอมเม ดราม่า แต่มัน ผมว่าต้องดูอีกอ่ะเป็นแบบว่าถ้าหลายคนดูรอบแรกอาจจะแบบต้องดูอีกแล้วแบบเอาจริงว่ามันดูได้เรื่อย จริงผมว่าดูแล้วเข้าใจนะ ชอบเลย เข้าใจ จริงๆมันจับของทุกคนได้อยู่ ไม่จับคนได้แต่หมายถึงว่ามันมีดีเทลจุดเยอะอ่ะ แต่ชอบว่ะที่แบบแต่ละคนมันแบบมันมีเรื่องของตัวเองอ่ะเพราะเราไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยเว้ยนี่ครั้งแรกที่แบบว่าเพราะปกติมันจะเป็นไทม์ไลน์เลยกันอันนี้คือ12ไทม์ไลน์แต่ว่าไปด้วยกัน เกิดคือพร้อมกัน เดียว ดีครับ ชอบมาก แล้วตอนแรกจริงยากมาก ยากดิ เพราะว่าเราไม่ได้มีเซสชั่นที่เราเวิร์กช็อป ใช่มันคือแบบไปเจอนางเอก ใช่ไปเจอในตรงนั้นเลยเล่นคู่เล่นตรงนั้นเลยแล้วแบบ ใช่พี่บอกก็บี จูนกันตรงนั้นเลย ใช่ ยากจริง แล้วฮาร์ดเปิดมาร้องไห้เลย ใช่ซีนแรกผมร้องไห้เลยจำได้ คุณลองพูดเร็วว่าของพี่อะไรอย่างเงี้ย พูดเลยว่า พูดเร็วคนพี่ด้านก่อน ของผมคือผมแอบชอบเพื่อนคนนึงที่เขาเป็นแลบพาร์ทเนอร์ก็ส่องกล้องกันแล้วก็เหมือนแบบเขาก็เหมือนจับได้ว่าอ๋อแอบชอบแล้วเขาก็เลยเอาไอแผ่นอันนั้นอะมาเสียบให้แล้วมันก็เขียนว่ายูดีเกินไปแต่ไอเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอก็เลยเศร้าก็เลยไม่สมหวัง มีเป็นสอบอยู่แล้วก็เห็นเขาแล้วก็ชอบเขาแต่ว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยฝนเป็นรูปหัวใจเอาไปให้เขาเลย ก็คือไม่ผ่าน ก็วิชานั้นไม่ผ่านก็ การเรียน ผู้หญิงไม่ก็ โคตรเราคือ ไม่แล้วผมชอบใช่ไหมแล้วผมเดินเอาไปให้เขาเลยแล้วเขาก็ฉีกปลาใส่หน้าผมตรงนั้นเลย ที ของผมคือผมแต่งเพลงให้เขาผมจะสารภาพรักกับเขาผมแต่งเพลงรักมักง่ายให้เขาดันโกสหายไปเลยผมก็เลยจุดไฟเผาเนื้อเพลงที่ผมเขียน Ghost Rider Ghost Rider ซึ่งมีเนื้อเพลงจริงป่ะเนี่ย ซึ่งมีผมเขียนผมคัดจนมือหงิกกับ5 หน้าคัดไป5 หน้า โอ้ย เราจำได้ทุกท่ ก็ อน คือเพลงนี้จังเป็นคนเขียน ไม่ใช่ ก็เขียนจริง แต่ไม่ใช่ความคิดผมแต่เขียนด้วยมือผม ไปครับผม ไปต่อ แต่ผมไม่มีคู่นะผมเล่นกับตัวเองเล่นกับโทรศัพท์ เล่นกับคู่ครับของผมเป็นอยู่ในเซสชั่นที่ยื้อแล้วเหมือนแบบเขาบอกเลิกไปแล้ว แล้วก็เข้าไปกอดเหมือนครั้งสุดท้ายเพื่อยื้อว่าแบบอย่าไปเลยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็ไปอยู่ดี เที่ยวสมุดใช่ไหม ใช่ที่ห้องสมุด แต่ห้องสมุดห้ามอยู่กลางเลยคุณไปนั่งทะเลาะยื้ออะไรตรงนั้น
ไม่ก็กอดแบบเงียบ อ๋อแต่ร้องไห้ ๆร้องไห้เฉยไม่ฟูมไฟาย แต่อื่น สะอื้น ยูว่าไงวะยู ผมสารภาพรักกับเขาก็เหมือนที่เห็นนะครับไอชอบอยู่แต่ว่า โดนน้ำทำไม เอ้ย ก็ ไอ้โดดน้ำนี่โดดจริง โด ป่ะ ดน้ำชุดหนึ่งนะพอขึ้นมาหลับ คือชุดหาย ชุดหาย ก็ไม่อยากให้เขา เสื้อขาด ทิ้งเสื้อ ไอ้ตอนโดดน้ำนี่โดดจริงป่ะ ใช่ก็ โดนจริงดิ ทำไมมันสูงมันดูสูงมากเลยในกล้องอ่ะ โดดจริงแต่ไม่ใช่ผมอะ อ้าว เอาแล้วจริงเหรอดูเหมือนคุณ มัน มากเล มี ย สตันครับ อ๋อ ก็คือสตันแต่งตัวเป็นผมแล้ว เฮ้ย ก็ จริงปะเนี่ย ใช่ แต่ยังที่ดูกันเหมือนจริง เดี๋ยวไปกดซูมดูดีกว่า จัด ด้านหลังมันเป็น อันหลังผม อ๋อ เขาไม่วันนั้น เยอะสถานที่ วันนั้นนี่ ดึงข้อประตู วันนั้นเขาปั๊มอยู่เขาบอก ประตู ใช่ใช่ ทั้งวัน แล้วผมก็เห็นเขาบอกต้องถอดผมก็ปั๊มไว้ก่อน แม่คุณเล่าดิว่าผมนี่อยู่เคียงข้างคุณตอนคุณปั๊มนะ อ๋อใช่ก็คือมีที่จับประตูใช่ไหมผมก็ให้คอปเปอร์ช่วยยกผม เพราะว่า พื่อแบบ ยกไม่ไหวดึงไม่ดึง ดึงข้อหมดแรงแล้ว ผมกลับไปผมก็เลยทำไมผมได้กล้ามมาอ๋อยกไปนี่ ไทย ของผมคือตีความมานะเอาจริงผมบอกเลยของผมยากมากแล้วผมมานั่งคุยกับเจ้ผมพี่สาวผมแบบว่าเพราะว่าเหมือนที่พี่ยาบอกว่าแบบเราไม่ได้มีการแบบเจอเขาก่อนมันคือการแบบว่าพี่บอสเขียนซีนมาแล้วเราก็แค่แบบเอาซีนนั้นมาตีความเองผมก็ตีความเขาเลยแบบว่าคุยกับเจ้ผมแล้วก็แบบว่าให้เขาถามแล้วก็แบบเขาเป็นใครรู้จักกันได้ยังไงแล้วก็แบบคิดเองหมดมันก็เป็นยากอ่ะซึ่งถ้าของผมง่ายๆก็คือมันเป็นเพื่อนกันแล้วก็เหมือนแบบผมแอบชอบเขามานานแล้วก็เหมือนผมอะเรียนวิศวะคอมผมก็พิมพ์โค้ดแล้วก็เขียนว่าเหมือนกูชอบมึงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนไม่โอเคผมก็เลยแบบเฮ้ยผมทำลงไปวะ แล้วจังหวะที่โน้มลงไปคืออะไร ถ้าในบทก็คือเหมือนแบบจะจุ๊บเขา แล้ แล้ว ว เหมือนแบบเราต่อยตัวเองเพราะเหมือนมาว่าทำได้ไงที่เราแบบ เรารู้สึกเสียใจ ไม่ได้ต่อยตัวเองเหมือนแบบหัวร้อนอ่ะ ดีใจนิดนึงทำมันหน้าเลย ยากมาก ก็เลยซ้อมที่บ้านก่อน ตอนที่บ้านผมซ้อมไม่กินดูจริงๆข คนเป็นไง ำแต่ว่าจริงพี่บอลช่วยเยอะมาก คุณเป็นไง มีบทพูดด้วย ของผมเป็นเรื่องแบบว่าเหมือนเราเขาเนี่ยปลูกหรือไหมตอนนี้อยู่ปุ๊บแล้วคืนนี้เราก็เหมือนท้าเขาว่าเฮ้ยถ้าเธอรักเราจริงๆอ่ะ เหมือนพี่อุ่นนะเลย ของจริงเสียเซลล์ขนาดไหน จริงคือถ้าชอบเราจริงๆอ่ะให้มาปลูกดอกไม้กันต่อแต่ถ้าไม่ชอบเราให้ฝังเราแทนดอกไม้ไปเลย เราไม่ลุกด้วยคนดี ใช่ ไม่วันนั้นผมคิดต่อเลยผมพูดแล้วให้ฝังเลยผมคิดเลยว่าเราต่อไปจะมาฝังพอดี จังหวะ ไม่ซึ่งไอซีนที่โดนฝังนี่คือถ่าย4 ทุ่มถ่ายแยกกัน คือตอนเช้านี่คือถ่ายประมาณแบบบ่ายๆแล้วคือไอตอนกลางคืนนี่คือแบบต้องไปฝังอีกรอบหนึ่ง จะได้รู้ว่า เราต้องถ่ายซีนออก่อน ใช่คือผมต้องโดนฝัง2 รอบในวันนั้น ใช่ โอ้โหโคตรเฟี้ยว แล้วก็ต้องร้องไห้ด้วยหมายถึงว่าร้องไห้แบบให้ดูแบบน่าสงสารที่สุดเลยอะฟิวนั้น แต่น่ารักนะ เขาจะเข้าสู่เดือนแล้วใช่ไหมล่ะ ใช่ฮะ เขาจะเข้าถึงไส้เดือนแล้ว เอว่าไงวะ ป้าเอเป็นไง ของไอเอคืออกหักมาแล้ว แล้วก็เลยไปนั่งอยู่คนเดียว ใครวะเอบอกมาดิคณะอะไรอันนี้คือคณะอะไรวะ คณะศิลปกรรมแล้วก็นั่งวาดรูปคำว่า lonely แล้วก็ตอกตะปูคำว่า lonely บนพื้นนะครับใช่ แล้วตอบ ตอกจริง เป็นทางหมดแล้วนะ ใช่ครับ ของผมฟีลแบบว่า เซ็ตผม ผมแบบก็นั่งทำงานของตัวเองอยู่แล้วทีเนี้ยเขาก็แบบเหมือนก็มาช่วยมาจับมือผมซึ่งในซีนผมมีบทพูดว่าแบบกูเกลียดมึงอะไรอย่างงี้ มันเป็นฟีลเหมือนกับว่าเขาทำแบบเนี้ยกับทุกคนเลยเขาเหมือนกับเนี่ยทัชนู่นเนี่ยกับทุกคนเลยแล้วแบบว่า ติดกินชิป เธอมาทำเหมือนแบบเธอมาให้ความหวังเราทำไมอ่ะ รักยีดู ทุกคน คือแบบเธอมาจับมือเราเธอมานอนตักเราทำไมเราแบบว่าถ้าไม่ชอบก็อย่ามายุ่งเว้ยแล้วแบบร้องไห้แบบว่าหัวร้อน น่ารัก น่ารักมากจริงคนน่ารักหัวร้อนได้น่ารักมาก ซึ่งหลังจากที่หัวร้อนตัวเองเสร็จเขาก็ยังมานอนตักอีก เขาก็ยังมานอนตัก ยูเลยต้องผลักเขาไป แล้วเราก็มองก็แบบก็เศร้าแบบว่า แล้วก็ผลักแล้วก็ ชอบมากจริง คนเด็กเลยว่ะเด็กคนนี้อะ จริงคนเด็กเด็กมาก พี่มาร์ค มาคริส มาคณะถาปัดครับผมก็คือต่อโมกันอยู่แล้วก็คือ หนักอยู่มันพวกแพรวๆอย่างเงี้ยนะ สงสัยตา ของผมนี่จุ๊บโซฟาผ่านประตูบ้านแล้วก็เอาไปให้เขาจุ๊บใช่แล้วเขาก็แบบเหมือนไม่ชอบผมก็เขาก็เลยแบบปิดประตูปิดหน้าต่างในบ้าน เป็นการปิดใจใส่ ปิดการมองเห็นครับ พี่คริสเขาอุตส่าห์ส่งสายตาเยี่ยมมากเลย งานสายตาคุณคริสนี่ จุ๊บโซฟา อาภู ยิว ผมเขียนเค้กเขียนแล้วก็ไปให้เขาคนนั้นใช่ไหมแล้วเหมือนแบบเขียนอยู่แล้วก็ดันโป๊ก่อนเขาเดินมาก่อนก็เลยแบบรีบวิ่งไปซ่อนพอวิ่งไปซ่อนปุ๊บก็จะแอบดูแล้วเหมือนพอเขามาถึงเนี่ยเขาก็เหมือนเห็นแล้วตกใจเหมือนแบบรีบเอาอะไรแบบถูตัวหนังสือออกแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินตามเข้ามา โอ้ย
มันมีคนที่สามอ่ะ เจ็บร้อน เจ็บรอบ ก็ร้อนยอมได้ไงเจ็บร้อน ผมดูน่าสงสารเนี่ย น่าสงสารถ้าเป็นชีวิตจริงคงเจ็บมากเลยผมเล่าของผมก็เป็นคบกันอยู่ในเรื่องนะหมายถึงว่าเป็นแฟนกันแต่ว่าแฟนเป็นไอดอล ไอจอ ใช่เป็นไอดอลนะครับผมแล้วเราก็เหมือนเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเลยที่แบบคบกับไอดอลซึ่งมันก็มีความยากแต่ว่าเราก็มีความดื้อของเราโดยการที่แบบเราอยากจะเปิดเผยตัวตนว่าเราเนี่ยคบกันแล้วเราก็เลยไปแบบจับมือเขาในที่ เขาก็เลยฟึ๊บ ใช่เขาก็เลยเหมือนแบบโกรธ เขาเราเฟี้ยว ใช่มันเลยเป็นจุดแตกหักก็เลยแบบว่าเป็นฟีลแบบเหมือนไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยเหมือนแบบเราก็เป็นคนธรรมดาเราก็อยากที่จะอยากให้เพื่อนรู้ให้แบบใครรู้ว่าจริงๆเราคบกับคนนี้นะอะไรเงี้ยแต่เขาก็ต้องปิดเพราะว่าเขาก็เป็นเหมือนไอดอล เป็นแบบคนปกติเลย ใช่มันก็เลยเป็นจุด กันอยู่เลย ใช่เป็นจุดที่ทำให้ทะเลาะกันนะครับผมมันก็จะมีซีนที่รักกันใช่ แต่สิ่งที่รักกันคือน่ารัก ไม่คิดว่าคนแบบขนาดรักเลย แล้วเปิดมาอันแรกเลยเนี่ย ผมยังไม่ทันเตรียมใจที่จะเจอ ผมตกใจเหมือนกันตอนแรกผมนึกว่าจะอยู่หลัง แก้มชนกันแล้วอ่ะ ผมนึกว่าจะหลังนั่นแหละก็เขินครับแต่สุดท้ายแล้วเหมือนแบบเขาก็มาบอกเราว่าบอกเลิกเราเนี่ยเหมือนว่าเหนื่อยในซีนในเซตว่าเหมือนเด็กนิเทศมันต้องมีเดเรคติ้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันนั่งเป็นวงเหมือนแต่ละคนก็จะออกไปแสดงมันนี่ถึงตาเรามันดันข้อความมันดันมาพอดีตอนนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่แสดงด้วยเราก็รู้สึกจริงเลยร้องไห้ออกมา แล้วก็ยังมีซีนที่แบบเจ็บจนแบบกอดตัวเองแบบเจ็บมากๆแบบเขาบอกเลิกตอนนั้นเลยอะไรเงี้ยก็เลยจบกันความสัมพันธ์จบ ก็คือไม่มีใครสมหวังเลยใช่ไหมในเรื่อง ไม่มี ใช่เลยไม่มีใครสมหวัง รักมักยากคุณดูชื่อเพลงอย่างนี้ที่สุด พื้นฐาน ความรักมันยาวครับ ดี ไม่แต่ว่า ใครดู ที่สมัครคุณ ใครดูใกล้เคียงสุด เอาจริงคู่กูอ่ะถึงว่าผู้ชายคนนั้นสมัครไหม อ๋อ ไม่ใช่กู ใครดูสมบัติก็จริงเน็กดูเลยแบบ นิกดูจริงนิกดูไปต่อได้ เขาชอบเลยเหรอ เน็กดูไปต่อได้ ถ้าดูว่าใครเป็นยังไง เราไม่ชอบไง ขอนึกอ่ะ ไม่ไอ้ว่าของไม่แต่ของเน็กมันคือเขาจะกินเล่นกันเรื่อยแต่จริงๆเขาไม่ได้อยากจะเป็นพัฒนาความสัมพันธ์ แต่มันยังดูไปต่อได้อะ แต่มันก็ดูแบบมันยังไม่ได้เลิกกันไง เขาเด่นดูตัดขาดหมดแล้ว ก็น่าจะกินชิปอะ ไม่แต่ว่า ยังไม่โดนเนี่ยยังไม่โดนปฏิเสธ ใช่ มีเพราะว่ามีเน็กกับพี่มาร์คคือบอกพี่มาร์คคือเขาปิดอาจจะแบบเขาปิด อ๋อเขาอาจจะไม่ได้ปิดใจก็ได้ ไม่รู้คุณเล่นเอาโซฟาจุ๊บแล้วไปจุ๊บเขาคงแบบเอ้ย นี่คริสเนี่ยว่างั้นงี้ของพีมก็เขินได้แบบเฮ้ยไอ้บ้า เขินหมดไอ้บ้าไม่ได้บอกไอ้ขุนกันเลยวะ ไอ้คุณเขินเป็นกันฝังเลยเขินฝังเขิน ฝนตกอะไรก็ไม่รู้ ฝังยันค่ำเลยเขาให้คนเดียว ผมว่าแต่ละคนมันจะมีเขาเรียกว่ามันจะมีแก๊งที่เป็นแผลเก่าจังกับเอป่ะใช่ป่ะ เอแพ้เก่า ไม่ใช่ของผมโดนหายโดนโกสต่อหน้าเลย ตอนนั้น นั่นคือชั้นหนักขวา ชั้นหน้าขวาคุณเคยชั้นหน้าขวา ของฮาร์ดเรียกว่าแผลเก่าก็ได้แต่มันแค่สดๆร้อนๆตรงนั้น ผมชั้นหน้าขวา ครับผมก็พูดถึงพรีเมียร์ลีกนะครับผมก็สุดยอดมากครับผมแล้วก็เป็นเรียกว่านักแสดงมืออาชีพที่แบบว่าเรียกว่าโหดอ่ะคือตอนแรกตอนที่ยังไม่เข้าซีนก็คือแบบคุยเล่นกันปกติอะไรเงี้ยแต่ผมพอเข้าซีนปุ๊บเหมือนแบบสวิชมันก็ทำให้เปอร์เขาเรียกว่าพัฒนาในสกิลการแสดงด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าได้เล่นกับคนเก่งๆ หนึ่งสองสาม พรีเมียร์ลีกนะฮะเธอไม่ไปได้ไหมโอ้เขาไปแล้วเธอไม่ไปได้ไหม นะครับก็ขอบคุณพิมลี่มากๆที่มาร่วมงานกับบัสนะครับผมแล้วก็หวังว่าจะได้มีโอกาสมาร่วมงานกันอีกนะครับ จริงๆคือแต่ละคนก็จะมีนักแสดงผู้เล่นด้วยเป็นแบบว่าเหมือนแบบอาจจะเห็นแค่ตาบ้างเห็นแค่หลังเห็นแค่หน้าบ้านอะไรเงี้ยก็คือทุกคนเลยทุกคนที่ อะไรก็พี่ทุกคนเลยก็ช่วยให้เราเล่นได้ด้วย ใช่ช่วยเราเล่นได้ และที่ขาดไม่ได้นะครับผมก็คือพี่บอสคุณโนแล้วก็พี่โมนแล้วก็ทีมทุกคนนะครับผมขอบคุณที่รังสรรค์ MV แบบยอดมากๆก็คือถ้ามีเส้น กองถ่ายเปรี้ยว ครับ เดียบ ด้วยบิ๊ก acting coach ครับผมแล้วก็ถ้ามี MV แล้วไม่มีเพลงก็ไม่ได้นะครับผม สองต่อพี่สองต่อ สองต่อ สองต่อ ขอบคุณสองต่อนะครับพี่ตูนและพี่ตุลนะครับผม ตุนตนหรือตุนตุนเฮ้ย ชอบมากครับพี่ ตุนตุน พี่ตูนพิมพ์ดาแล้วก็พี่ตุลซันเรย์นะครับ ซันเรย์ ตุนซันเรย์ bro ซึ่งนะครับผมใครที่อยากฟังเพลงนะผมดู MV ได้แล้วที่ช่องทางเลเวลกับฟังเพลงแบบเป็นเพลงเฉยๆอะไรเงี้ยก็คือที่ทูชมิ่งแพลตฟอร์มครับผม ครับ นั่นแหละฮะ ครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับ ครับผม ครับผมไม่ว่ามาจะเจอแค่ไหนนะครับสุดท้ายเนี่ยก็ต้องแพ้รักมักยากไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย บายสวัสดีครับ ไอชอบยูอ่ะ I shop you เป็นเรื่องความรักทำไม